3 สัญญาณบ่งบอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนได้แล้ว 1. ทิ้งรอยน้ำเป็นเส้นบนกระจก หากปัดน้ำฝนแล้วพบว่ายังคงเหลือรอยน้ำเป็นเส้นทิ้งไว้บนกระจก อาจเกิดได้จากยางใบปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพ 2. ใบปัดมีเสียงหรือมีอาการสะดุด ยางปัดน้ำฝนที่เสื่อมสภาพจะมีลักษณะแข็งและเอียง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการใบปัดสะดุดและเกิดเสียงดังน่ารำคาญในขณะใช้งานได้ 3. ปัดน้ำฝนแล้วก็ยังมองเห็นไม่ชัด ถ้าเปิดที่ปัดน้ำฝน 2-3 ครั้ง แต่ยังมีคราบน้ำหลงเหลือจนทำให้มองเห็นไม่ชัดแล้วล่ะก็ แบบนี้แสดงว่าต้องรีบเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนโดยด่วนเลยล่ะ ทางที่ดีควรเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนทุก 1-2 ปี หรือเปลี่ยนทันทีที่ใบปัดน้ำฝนเริ่มเสื่อมสภาพด้วยนะคะ